มากันที่ข่าวใหญ่วันนี้แล้วก็มีความคืบหน้านะฮะกรณีที่มี3คนร้ายเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับอุ้มฆ่าหนุ่มเกาหลีใต้เพื่อนร่วมชาติกันเองนะครับแล้วตอนนี้ตามรายงานข่าวก็คือหนีออกนอกประเทศไปละแต่วันนี้เนี่ยมีญาติของผู้เสียชีวิตนะครับเดินทางมาจากเกาหลีใต้มาตรวจ DNA แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจไทยนะครับแล้วก็วันนี้ทางตำรวจเองก็มีการแถลงความคืบหน้าออกมา ซึ่งความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับกรณีที่นายโรอึนจงอายุ34 ปีหนุ่มเกาหลีถูกเพื่อนร่วมชาติฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมนะครับก่อนนำร่างเนี่ยไปยัดใส่ถัง200 ลิตรแล้วก็โบกปูนถ่วงน้ำที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันอยู่ที่บางละมุงชลบุรีนะครับล่าสุดนะฮะที่สน.มักกะสันเมื่อเวลาบ่ายโมง20ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ2 คนเนี่ยได้บินมาจากเกาหลีใต้มาที่โรงพักพร้อมกับเจ้าหน้าที่สถานทูตของเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยนะครับประมาณ3 คนโดยเมื่อมาถึงเนี่ยก็คือเดินทางเข้าไปที่ห้องสอบสวนทันทีนะครับและปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนประกอบกับทางเจ้าหน้าที่สถานทูตเนี่ยได้ขอความร่วมมือเอาไว้ก่อนหน้านี้แต่จากการสังเกตของผู้สื่อข่าวเนี่ยพบว่าพี่สาวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องนะฮะมีสีหน้าเคร่งเครียดและเศร้าหมองอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วทั้งหมดก็เดินเข้าห้องพนักงานสอบสวนเพื่อให้ทางพิสูจน์หลักฐานนะครับทำการตรวจเก็บ DNA เพื่อพิสูจน์เทียบอัตลักษณ์ของศพผู้เสียชีวิตเพื่อจะได้ยืนยันว่าคือนายโรอึนจงหรือไม่ก่อนจะนำไปสู่การออกหมายจับ3 คนร้ายแล้วก็รับร่างของผู้เสียชีวิตกลับประเทศนะครับจากนั้นช่วงบ่าย2ครับพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการเดินทางมาประชุมติดตามความคืบหน้านะฮะที่สน.มักกะสันผ่านไปกว่า2 ชั่วโมงพลตำรวจตรีนพสินได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าวันนี้มีการประสานญาตินายโรอึนจงนะครับเพื่อมาพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์หลังจากวันที่7 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากแม่ของนายโรอึนจงว่าถูกคนร้ายใช้ ID โทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตเนี่ยโทรมาข่มขู่ว่านายโรอึนจงมีการนำยาเสพติดไปโยนทิ้งลงน้ำจนเกิดความเสียหายจึงเรียกร้องให้นำเงินเนี่ย3 ล้านบาทเหมือนกับเรียกค่าไถ่อะฮะจากการตรวจสอบนายโรอึนจงนะครับเดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่30 เมษายนที่ผ่านมาแล้วพักที่โรงแรมรามาดานะครับต่อมาวันที่7 พฤษภาคมหลังรับแจ้งจึงเริ่มทำการสืบสวนพบว่าช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันดังกล่าวนะครับนายโรอึนจงผู้ตายนะฮะได้เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็กลับเข้าที่พักต่อมาเวลา 19:36 นาทีโรอึนจงเดินออกจากโรงแรมแล้วก็ขึ้นวินจักรยานยนต์รับจ้างไปยังสถานบันเทิงย่าน RCA และพบว่ามีเพื่อนชาวเกาหลีใต้เนี่ยเดินมาประกบตอนขาออกเวลาประมาณตี 2 กว่าเนี่ยฮะแล้วก็มีรถยนต์เนี่ยมาจอดรอรับจากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่ามีชาย2 คนเป็นคนขับ1 คนนะฮะแล้วก็คนนั่งข้างด้วยอยู่ภายในรถหากรวมกับอีก1 คนเนี่ยที่เดินประกบนายโรอึนจงนะครับตอนออกจากสถานบันเทิงเนี่ยก็จะรวมเป็น3 คนพอดีส่วนรถคันที่มาจอดรอรับนั้นเพราะว่าเป็นรถเช่าครับมีชื่อของนายคิมฮยอนกวอนนะฮะเป็นผู้เช่าแล้วก็เป็นคนขับโดยใช้เส้นทางออกจากสถานบันเทิงไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านร่มเกล้ากรุงเทพมหานครจากการตรวจสอบพบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีนายลียังจินเป็นผู้เช่าและก็พบว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยถูกถอดออกนะครับทำให้สามารถเก็บภาพได้แค่เพียงบางส่วนเท่านั้นซึ่งบ้านหลังนี้เริ่มเช่าเมื่อวันที่ 1-4 พฤษภาคมแล้วก็วันเกิดเหตุเนี่ยคือวันที่ 2-3 พฤษภาคมแนวทางการสืบสวนเชื่อว่าคนร้ายมีการวางแผนเพื่อเช่าบ้านหลังดังกล่าวก่อนจะก่อเหตุซึ่งบ้านหลังดังกล่าวนะครับมีการดึงสายเราเตอร์กล้องวงจรปิดออกทั้งหมดทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่มีภาพเหตุการณ์ในวันดังกล่าวค่ะหลังจากนั้นนายคิมฮยอนกวอนนะคะก็ขับรถคันดังกล่าวเนี่ยเข้าไปภายในบ้านก่อนขับรถออกมาที่คอนโดแห่งหนึ่งที่สุขุมวิทเพื่อเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ขับกลับมาบ้านหลังเดิมอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็มีการขับรถยนต์พานายโรอึนจงเนี่ยออกไปนะคะซึ่งตอนนั้นก็เชื่อว่าออกไปทั้งหมด4 คนแล้วมุ่งหน้าไปคอนโดอีกแห่งหนึ่งภายในซอยสุขุมวิท77จากนั้นคนร้ายคนที่3มีชื่อว่านายลีโรอุนลงจากรถค่ะไปเอาสิ่งของบางอย่างที่คอนโดก่อนนำลงมาให้คนในรถแล้วนายลีโรอุนเนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะคะต่อมารถคันดังกล่าวขับ
ไปที่ด่านลาดกระบังขาออกมุ่งหน้าไปพัทยาจังหวัดชลบุรีก็ทำให้เชื่อว่าคนในรถเนี่ยมีเพียง3คนเท่านั้นก็คือนายคิมฮวอนกอนนายลียังจินและผู้เสียชีวิตก็คือนายโรอึนจงแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะไปพบว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้เข้าไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านมาประชันที่จังหวัดชลบุรีซึ่งบ้านหลังนี้นะคะมีนายลียังจินเป็นคนเช่าเอาไว้แล้วก็นายลีคนนี้เช่าเอาไว้ตั้งแต่วันที่3 ถึง 10 พฤษภาคมจึงเชื่อว่าน่าจะมีการวางแผนหากนำตัวนายโรอึนจงมาแล้วเนี่ยจะนำมาพักที่บ้านหลังนี้จากนั้นค่ะคุณผู้ชมนายคิมฮวอนกวอนก็ขับรถออกไปที่ร้านวัสดุแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีการซื้อของใดๆกระทั่งนายคิมขับรถไปจอดหน้าบริษัทให้เช่ารถแล้วก็ลงมาทำสัญญาเช่ารถกระบะสีขาวอีกคันหนึ่งก่อนจะขับกระบะกลับไปยังที่บ้านพักโดยรอบแรกเวลา 11:36 นาทีเนี่ยนะคะของวันที่3 พฤษภาคมก็ยังไม่มีสิ่งของอยู่ที่ท้ายรถกระบะจากนั้นช่วงบ่าย3 โมงของวันเดียวกันนายคิมขับรถกระบะซึ่งมีนายลียังจินนั่งมาด้วยและก็ในเวลาถัดมาค่ะบ่าย37 นาทีมีการขับไปที่ร้านค้าเพื่อซื้อถังสีดำขนาดใหญ่และเชือกนำไปไว้ท้ายกระบะมีผ้าคลุมก่อนกลับไปยังบ้านพักในหมู่บ้านที่เช่าเอาไว้ค่ะแล้วก็ต่อมานะฮะวันที่4 พฤษภาคมครับได้มีการถอดกล้องวงจรปิดออกจากบ้านเช่าออกทั้งหมดนะครับกระทั่งนายลียังจินเนี่ยครับกระบะสีขาวออกไป1 คันแล้วก็นายคิมนะฮะขับรถเก๋ง Honda City ออกจากหมู่บ้านแล้วก็ขับวนในเมืองพัทยาเนี่ยราว5 ชั่วโมงกระทั่ง4 ทุ่มพบภาพวงจรปิดจากร้านค้าเห็นรถยนต์2 คันนะครับขับมาประกบแถวอ่างน้ำมาบประชันแล้วก็1 คนเนี่ยลงจาก Honda มาหาคนในรถกระบะแล้วก็ขับกระบะเข้าไปริมอ่างเก็บน้ำใช้เวลาประมาณ25 นาทีนะครับรถกระบะคันดังกล่าวขับออกมาแล้วก็กลับไปยังหมู่บ้านมาบประชันซึ่งวงจรปิดหน้าหมู่บ้านเห็นชัดว่าเข้าขาไปเนี่ยพบท้ายกระบะมีผ้าคลุมสีดำและถังดำอยู่แต่ขากลับเข้าหมู่บ้านนะครับเวลา4:43 นาทีกลับไม่มีถังและผ้าคลุมท้ายรถแล้วทางฝ่ายสืบสวนจึงเชื่อว่ามีการนำถังไปโยนทิ้งบริเวณอ่างเก็บน้ำก็เลยประสานนักประดาน้ำเนี่ยค้นหาจนเจอศพสภาพก็คือถังเนี่ยนะฮะถูกโบกปูนเข้าไปโบกปูนปิดนะฮะหนักเลยด้านกองพิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบแล้วนะครับจึงนำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทั้งนี้เชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุมีจำนวน3 รายนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพบว่า2 รายเนี่ยได้หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วแต่อีก1 รายพบเพียงเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแต่ยังไม่พบว่ามีการเดินทางออกโดยรายงานข่าวเนี่ยแจ้งว่าหลังก่อเหตุนะครับชายชาวเกาหลีทั้ง3 คนเนี่ยได้กระจายกันหลบหนีซึ่งชุดสืบสวนได้ตรวจสอบการเดินทางเข้าออกผ่านระบบตรวจคนเข้าเมืองพบว่านายลียังจินเดินทางกลับประเทศเกาหลีนะครับส่วนนายลีโรอุนเดินทางไปกัมพูชาแล้วก็นายคิมนะฮะไม่พบการเดินทางออกนอกประเทศผ่านระบบตรวจคนเข้าเมืองแต่เชื่อว่าน่าจะหลบหนีไปสมทบกับนายลีโรอุนที่กัมพูชาโดยออกไปทางช่องทางธรรมชาติคือคงไม่ได้อยู่ในไทยแล้วใช่อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่วันนี้ตำรวจเขาก็ประชุมทีมกันอีกอย่างหนึ่งสภาพศพที่เขาเจอเนี่ยนะฮะก็คือผู้ตายถูกตัดนิ้วทั้ง10 นิ้วอันเนี้ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องพิสูจน์ก่อนว่าคือมันจะมีผลต่อรูปคดีด้วยคือนิ้วถูกตัดตอนไหนถ้าถูกตัดตอนยังมีชีวิตอยู่แสดงว่าผู้ตายถูกทรมานแต่ถ้าตัดหลังจากที่ผู้ตายไปแล้วเนี่ยอันนี้แสดงว่าน่าจะตัดเพื่อทำลายหลักฐานก็คือลายนิ้วมือจะตรวจอัตลักษณ์เนี่ยไม่เจอประมาณนี้อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของวันนี้นะคะก็เป็นคดีใหญ่ที่ต้องติดตาม